สวัสดีครับผมเอกจากออโต้รูทนะครับวันนี้ทำการติดตั้งนะครับสัญญาณการขโมย All New Super One Way นะครับกล่องรุ่นใหม่ไร้รอยต่อตัวนี้ติดตั้งไปแล้วครับกับรถคันนี้ก็คือ Yamaha M Slash นะครับตัวใหม่นะครับสีสันสดใสสีเหลืองออโต้รูทเลยตัวนี้นะครับลูกค้าก็ทำการซื้อตัวยางซิลิโคนเพิ่มเติมเข้ามาครับเป็น2สีแบบนี้ออโต้รูทของเรานะครับสีคนละสีแต่ว่าข้างในนั้นเป็นชุดรหัสตัวเดียวนะครับตัวเดียวกันก็สามารถกดใช้ด้วยกันได้นะครับใช้กับคันนี้คันเดียวนะครับไปกดคันอื่นไม่ได้คันอื่นก็มากดคันของเราไม่ได้เช่นเดียวกันปลอดภัย 100% ครับก่อนที่จะว่ากันถึงเรื่องในส่วนของการใช้งานนะครับมาดูที่ตัวการขโมยที่เป็น All New Super One Way กันก่อน All New Super One Way ครับกล่อง Auto Root นะครับมีอะไรบ้างเรามีให้ในส่วนของตัวสัญญาณการขโมย All New Super One Way ตัวนี้นะครับพร้อมรีโมท2อันนะครับของเดิมๆเลย Auto Root 2อันก็นะครับเป็นแบบสีดำแบบนี้มีปุ่มสีส้มตรงกลางนะครับด้านหลังเป็นโลโก้ Auto Root ชัดเจนของแท้ 100% นะครับตรงนี้ในส่วนของตัวกล่องรุ่นใหม่ไร้รอยต่อนะครับเห็นว่าตรงนี้เราจะไม่มีนะครับไม่เหมือนกล่องรุ่นที่ขายอยู่ทั่วๆไปนะครับตัวนี้นะครับโดนน้ำได้ลุยฝนขับรถลุยน้ำลุยฝนล้างรถได้น้ำมันจะไม่เข้าไปด้านในโดนแผงวงจรไม่ได้เลยนะครับอันนี้จะปลอดภัยมันจะไม่รวนนะครับดูจากด้านล่างด้วยตรงนี้ก็จะมีในส่วนของนี่ครับตัวซีนยางกันน้ำไว้อย่างดีนะครับมองลึกเข้าไปในซ็อกเก็ตก็จะเห็นส่วนของตัวที่เป็นจุกยางนะครับกันน้ำอยู่ในทุกๆพินของซ็อกเก็ตตัวนี้ทั้ง2ด้านเลยนะด้านนี้กับด้านนี้ด้วยก็ถ้าเอาไปจุ่มน้ำเนี่ยนะครับในคลิปหนึ่งผมก็ทำอยู่ก็คือบีบไล่ลมออกมานะครับจะไม่มีฟองอากาศออกจากตัวกล่องกันขโมยเลยเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าตรงนี้น้ำไม่เข้าไปที่กล่องนั้น 100% ปลอดภัยนะครับนี่ไม่รวนนะครับอยู่ใช้ได้นานทนทานมากขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการตัวไซเรนของเขาก็อยู่ที่120เดซิเบลนะครับออโต้รูทเรานะครับเป็นเกรดงานอย่างดีเสียงดังแล้วก็ทนทานนะครับในชุดกล่องเองก็จะให้เป็นตัวนี้ครับสายไฟ LED บอกสถานะการล็อกด้วยนะครับและนี่ครับตัวนี้เป็นพระเอกของเราตัวหนึ่งก็คือเป็นชุดสายไฟนะครับชุดสายไฟตัวนี้นะครับทำให้การติดตั้งเนี่ยนะครับเราจะไม่ตัดนะครับในส่วนของสายไฟของตัวรถเลยนะครับตัวนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปเสียบเข้ากับชุดของปลั๊กของตัวรถนะครับมันก็ทำให้รถเราไม่เกิดปัญหานะครับไม่เกิดอาการที่เรียกว่ารวนนะครับไปเสียบมั่วนะครับปลั๊กตัวนี้จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นของรถรุ่นนั้นๆเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นปลั๊กของตัว M Slash ที่ติดตั้งไปแล้วก็ตรงรุ่นทันทีนะครับในส่วนของสียางตัวซิลิโคนมีให้เลือกนะครับตัวนี้หลากหลายมากนะครับสีสันสวยงามนะครับก็ราคาชิ้นละ100 บาทนะครับอย่างที่บอกไปแล้วทำไมต้องซื้อด้วยตัวรีโมทเองก็กันน้ำนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อเราใส่ไปนะครับบางทีเราไปห้อยไว้กับพวงกุญแจนี้นะครับมันไม่โขกนะเพราะดูมันไม่ทำลายสีรถมันไม่ทำลายตัวรีโมทของเราด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะยืดอายุการใช้งานของตัวรีโมทเราให้ทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับก็ใช้ได้นานจับก็ถนัดมือครับนะฮะถนัดมือมากยิ่งขึ้นตัวเดิมเนี่ยไม่ใส่ตัวซิลิโคนมันจะจับแล้วมันจะเล็กๆหน่อยนะครับดูที่ตัวงานเองก็ตามเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นงานแบบปั๊มลายนูนนะครับนูนสวยงามแล้วก็รายละเอียดชัดเจนมากนะครับทำมาอย่างดีครับจากประเทศไต้หวันเลยตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการทำงานกันดีกว่านะครับตัวรีโมทเองนะครับมีด้วยกันนะครับ4ปุ่มด้วยกันคือปุ่มล็อกนะครับเป็นรูปกุญแจปิดคลายล็อกเป็นรูปกุญแจเปิดตัวนี้เป็นสายฟ้าก็คือสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทแล้วก็กระดิ่งนี้จะเป็นค้นหาหรือเรียกหารถนะครับล็อกมี2แบบนะล็อกแบบมีเสียงนะครับเรากดปุ่มล็อกแค่1 ครั้งนะครับตรงนี้ครับผมติดสัญญาณตัวไฟ LED บอกสถานะตัวนี้ไว้ด้วยตรงจุดนี้ครับเมื่อไฟกระพริบบอกเนี่ยนะครับติดขึ้นมาแสดงว่าการขโมยนั้นทำงานแล้วนะครับตัวนี้คนบอกติดดีไหมบางคนบอกว่าไม่ติดได้ไหมไปซ่อนไว้ก่อนการที่ติดไว้ตรงนี้ได้มีประโยชน์นะครับหลายอย่างเหมือนกันเนี่ยเวลาที่เราเห็นไฟกระพริบเนี่ยเราเองก็จะรู้ว่าอ๋อรถมันยัง
ล็อกอยู่นะยังติดการขโมยอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาที่รถเนี่ยเราเห็นไฟเรากดคลายล็อกก่อนแล้วเราก็เสียบกุญแจรถมันจะได้ไม่ร้องนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับโจรเนี่ยเวลามันเห็นนะครับเห็นมีไฟกระพริบเนี่ยตรงนี้มันก็จะไม่อยากจะยุ่งกับรถเราแล้วเพราะว่าโจรเนี่ยมันชอบอะไรที่เงียบแล้วก็ไวเพราะฉะนั้นมันเห็นมีการขโมยขึ้นมาโอ้รถคันนี้นี่มันต้องดังแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวเลือกตัวสุดท้ายหรือมันก็จะไม่อยากจะยุ่งรถคันนี้เลยยิ่งถ้าเผื่อลูกค้ามีการใส่พวกล็อกดิสการขโมยเพิ่มเติมเข้าไปด้วยแล้วเนี่ยตรงนี้จะป้องกันให้โจรเนี่ยนะครับไม่อยากยุ่งรถเราเลยอาจจะเบื่ออาจจะแบบท้อไปคันอื่นดีกว่านะครับคันอื่นง่ายกว่าครับที่ไม่มีการขโมยนะครับโอเคเมื่อกี้เราพูดถึงตัวล็อกแบบมีเสียงคือล็อกไปแล้วกด1 ทีนะครับไฟติดนะปรากฏว่าใครมีคนมาโดนรถนะครับรถมันจะร้องโดยครั้งแรกมันจะร้องเตือนก่อนแต่ถ้าโดนต่อเนื่องเนี่ยรถมันจะร้องลั่นขึ้นมาเวลารถเราร้องลั่นให้กดปุ่มล็อกบางคนนะครับรถร้องลั่นชอบกดคลายล็อกเพราะอะไรเพราะว่ารำคาญแล้วยกเลิกไปก่อนแล้วการกดคลายล็อกหรือปลดล็อกทิ้งไปปรากฏว่าถ้ากดปลดล็อกเนี่ยทุกอย่างมันเงียบหมดเลยและการขโมยมันจะหยุดทำงานไปด้วยผลเสียตามมาฮะแต่เมื่อกี้รถร้องนะครับรถร้องลั่นเลยแล้วกดล็อกเสียงเงียบแต่การขโมยมันจะยังคงทำงานอยู่นะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวบอกได้เลยว่าอ๋อถ้ารถร้องเรากดล็อกเนี่ยแล้วมันเงียบไปอ๋อไม่ต้องห่วงรถมันอาจจะแค่โดนคนขยับโดนคนโดนรถมานั่งรถเราเล่นแล้วรถมันร้องลั่นเฉยๆไม่ได้โดนขโมยแต่ถ้าเผื่อเป็นการขโมยจริงๆคือโดนโจรแทงเบ้ากุญแจสังเกตครับไฟตรงนี้ดับไปแล้วเพราะฉะนั้นจะสตาร์ทไม่ติดเมื่อรถร้องเราต้องกดล็อกทุกครั้งนะฮะเรากดเนี่ยกดอ้าวเฮ้ยไม่เงียบโดนแล้วครับโดนแทงเบ้ารู้ได้ทันทีมาที่รถแล้วค่อยกดคลายล็อกนะครับเห็นไหมว่าเกิดข้อแตกต่างเมื่อกี้ถ้าเผื่อแค่คนขยับโดนรถเข็นรถเราจนรถเราร้องลั่นเรากดล็อกซ้ำปั๊บเสียงจะหยุดเราก็ค่อยตามมาดูได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รถร้องลั่นแล้วเรากดล็อกอ้าวรถไม่หยุดนั่นหมายถึงแน่นอนที่สุดคือรถเราโดนแทงเบ้าแล้วพร้อมที่จะโดนขโมยแล้วแต่ว่าแน่นอนเซฟไปได้นะครับ 100% ก็คือโจรเอารถเราไปไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับมาที่รถก่อนถึงรถเมื่อไหร่ค่อยกดคลายล็อกพอกดคลายล็อกเกิดอะไรขึ้นนี่ฮะเบ้าที่ถูกคาไว้ที่ออนเนี่ยจะทำให้ไฟพอเรากดคลายล็อกปุ๊บไฟจะกลับคืนมาทันทีย้อนกลับไปเมื่อกี้ถ้าเราได้ยินเสียงรถเราร้องแล้วเราอยู่ห่างออกไปเราก็ไม่รู้อะไรเลยเราก็รำคาญว่ะเรากดคลายล็อกผลเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเราโดนแทงเบ้านี่โดนบอกขอบใจมากไปละใช่ไหมเพราะฉะนั้นย้ำนะครับว่าให้กดปุ่มล็อกไว้ก่อนเวลาที่เกิดเสียงร้องลั่นขึ้นมานะครับเราก็จะสามารถเซฟรถเราได้นะครับนี่คือล็อกแบบมีเสียงล็อกอีกแบบหนึ่งคือล็อกแบบเงียบครับล็อกแบบเงียบเนี่ยให้กดปุ่มล็อกเนี่ยนะครับ2 ครั้งติดกันใช่ไหมฮะกด2 ทีอันนี้เลย1 2นะฮะกดแบบนี้1 และ 2นะครับสังเกตไฟเมื่อกี้ก็ติด2 ทีด้วยนี่ครับไฟเลี้ยวติดไฟกระพริบติดเรียบร้อยแล้วนั่นหมายถึงการขโมยทำงานเพราะฉะนั้นโดนรถนี่รถไม่ร้องแล้วขึ้นจากไฟเลี้ยววูบแวบขึ้นมาร้องอยู่กรณีเดียวเท่านั้นคือตอนที่โดนแทงเบ้ากุญแจตัวนี้ไม่ติดนะสตาร์ทไม่ได้เหมือนเดิมรถร้องต้องกดอะไรกดล็อกเท่านั้นถูกไหมครับกดไปเถอะถ้าโดนแทงเบ้าเฮ้ยไม่หยุดรู้เลยโดนแทงเบ้าแน่นอนมาที่รถแล้วค่อยกดคลายล็อกก็รถจะยังอยู่กับที่ไม่ไปไหนไม่ต้องไปติด GPS ให้วุ่นวายนะครับแค่กดล็อกเราจะรู้ทันทีถึงความแตกต่างนะครับดังนั้นนะครับการจอดนะครับไปจอดที่ไหนก็ตามนะครับถ้าเราจะจอดนะครับถ้าไม่ปลอดภัยจริงๆเราเน้นให้จอดเป็นแบบมีเสียงไว้ก่อนนั้นปลอดภัยที่สุดนะครับให้รถมันร้องไว้ก่อนเถอะเนาะถัดมาเป็นสายฟ้าครับปุ่มนี้สำหรับการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทไม่ต้องใช้กุญแจกด2 ทีครับต่อเนื่องกันแบบนี้1 และ 2เครื่องยนต์ติดเลยครับสามารถขี่ได้ยาวเลยตรงนี้ใส่กุญแจกลับเข้าไปนะครับจะแสดงให้เห็นว่าตรงนี้ไม่มีความหมายแล้วเพราะเราสตาร์ทด้วยรีโมทเราต้องดับด้วยรีโมทเท่านั้นกุญแจนี้จะถูกข้ามไปนะฮะถึงที่หมายถึงจุดหมายปลายทางต้องการดับเครื่องยนต์
อกี้สตาร์ทตัวนี้สายฟ้าดับเครื่องยนต์เราใช้ปุ่มคลายล็อกนะครับคลายล็อกก็จะดับได้เห็นแบบนี้บางคนบอกชอบเลยไม่ต้องใช้แล้วกุญแจเก็บเลยใช้สตาร์ทรีโมททุกวันเนี่ยนะครับมีผลเสียมากเลยนะครับทำให้แบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์คันนี้นั้นหมดไวขึ้นนะครับและเสื่อมเร็วเพราะฉะนั้นตรงนี้ออกแบบมาให้ใช้เมื่อตอนที่เบ้ากุญแจเราถูกทำลายนะครับเสียบกุญแจไม่ได้นะครับแทงเข้าไปไม่เข้าแล้วอาจจะมีเหล็กแหลมหักคาเบ้ากุญแจเราอยู่เราก็กดสตาร์ทรีโมทขึ้นมาใช้เฉพาะฉุกเฉินพอนะครับตัวนี้ครับเป็นเรียกหารถนะครับไปจอดที่ไหนล็อกคอล็อกรีโมทนะครับดูไฟหรือยังติดแล้วก็ไปจากรถได้ถ้าบางคนอยู่หอพักบางคนอยู่อพาร์ตเมนต์นะครับใส่ให้ครบใส่ให้ดีใส่ล็อกดิสด้วยใส่มันหน้าหลังเลยก็แล้วแต่นะครับทำให้เรียบร้อยแล้วเดินจากรถไปถ้ากลับมาในลานจอดจำไม่ได้ว่ารถจอดอยู่ตรงไหนเรากดเรียกครับเรียกหารถดูติดไฟข้างหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยเจอรถเนี่ยให้กดปุ่มล็อกมันจะเงียบและมันยังคงล็อกอยู่เหมือนเดิมอย่ากดคลายล็อกนะย้ำเลยนะครับว่าเวลาเราห่างจากรถเนี่ยรถเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับเกิดเสียงร้องดังลั่นขึ้นมาหรือเกิดอะไรขึ้นมาก็ตามเนี่ยนะครับหรือเราทำให้มันมีเสียงเราอย่ากดคลายล็อกนะครับให้เรากดปุ่มล็อกอย่างเดียวมันจะเงียบครับแล้วมันก็ยังทำงานอยู่แบบนี้เหมือนกันครับบางคนอยู่หอพักอยู่บนห้องรถเรายังอยู่ไหมเมื่อคืนนี่ฝันไม่ค่อยดีเลยว่ะเหมือนรถหายกดเรียกมันหน่อยได้ยินเสียงรถยังจอดอยู่ที่เดิมกดล็อกไว้เสียงเงียบลงรถก็ยังล็อกเหมือนเดิมอย่าไปกดคลายล็อกเด็ดขาดนะครับคลายล็อกนี่ไว้เวลาที่เราเดินมาถึงรถแล้วจะขี่รถค่อยกดแล้วก็ค่อยเสียบกุญแจไขไปนี่ครับคือในส่วนของการกดคลายล็อกใช้เฉพาะอยู่กับรถสุดท้ายครับลืมล็อกคอลืมล็อกรีโมทอาจจะรีบนะครับเข้าไปในเซเว่นหรือจะขึ้นไปบนห้องไปหยิบของก็ตามนะครับเจอโจรแทงเบ้ากุญแจแล้วก็สตาร์ทเครื่องขับขี่รถเราหนีไปเลยตรงนี้สามารถที่จะสั่งดับเครื่องยนต์จากรีโมทได้ครับของตัวรถเราทางโล่งๆเนี่ยประมาณเกือบ300 เมตรเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วเมื่อสักครู่ก็คือว่าถ้ารถอยู่ห่างจากเราเนี่ยเราจะไม่กดปุ่มคลายล็อกเดี๋ยวนี้ลองกดดูสักหน่อยนะถ้าเราห่างจากรถเห็นโจรขี่ไปกดคลายล็อกกดอะไรขึ้นเกิดเหตุการณ์คือรถดับได้เหมือนกันครับแต่สักพักเดียวก็ไฟก็จะกลับมาติดเพราะฉะนั้นโจรเห็นแบบนี้ก็ทำไมสตาร์ทใหม่บอกครับ3กันอีกครั้งหนึ่งรถอยู่ห่างจากเราเกิดเหตุการณ์ต่างๆอะไรเกิดขึ้นปุ่มเดียวที่สำคัญที่สุดคือปุ่มอะไรครับปุ่มล็อกนั่นเองเพราะนั้นหัดใช้มันให้ชินครับปุ่มล็อกปุ่มเดียวเท่านั้นที่จะกดโจรเอารถเราไปเราก็กดล็อกทันทีตรงนี้จะยังขี่รถเราได้อยู่ครับขี่ไปได้สักพักเดียวดับทำไงก็ไม่ติดนะครับจนกว่าจะกดคลายล็อกกดคลายล็อกนี่ครับแทงไว้ที่ออนเสียงหยุดรถก็จะกลับมาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งรถโดนแทงเบ้าไปหายไปปุ๊บกดปุ่มล็อกอย่างเดียวปั๊บนะครับจะยังสามารถขี่ไปได้อีกสักประมาณ5 วินาทีครับอาจจะ20-30 เมตรก็แล้วแต่นะครับโจรขี่ไปปุ๊บมันจะดับแล้วไม่สามารถกลับมาสตาร์ทได้ใหม่สตาร์ทก็ไม่ติดนะครับเสียงก็ยังดังโจรนะครับตรงนี้เนี่ยเมื่อไม่สามารถเอารถเราไปได้ก็ทิ้งรถแล้วเราเองเนี่ยเมื่อเห็นโจรไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็ค่อยไปที่รถยังร้องอยู่เนาะเสียงดังลั่นเลยถึงรถเมื่อไหร่ก็ทีนี้ก็ค่อยกดคลายล็อกระบบไฟก็จะกลับคืนมาสำรวจเบ้ากุญแจดูครับเมื่อกี้โดนแทงเบ้ามาเบ้าพังหรือเปล่าเบ้าไม่พังเสียบกุญแจแล้วเอาก็เสียบไปสตาร์ทด้วยปุ่มสตาร์ทมือปกติถ้าเสียบไม่ได้นะครับเบ้าเสียหายจากการแทงเมื่อสักครู่นี้เราก็สตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทใช้งานชั่วคราวไปก่อนที่จะนำไปซ่อมนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของตัวรีวิวนะครับสัญญาณการขโมยของ All New Super One Way จาก Autoroute นะครับตัวนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับตรงนี้ก็ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผม